63แล้วทริปแรกของผมที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้เริ่มต้นขึ้นจุดหมายของผมเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านมากนะใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงระยะทางประมาณ90 กิโลเดินลงมาอีกนิดหน่อยเราก็จะมาถึงจุดหมายที่นี่น้ำตกเหวสวนถึงตอนนี้จะเป็นเวลาบ่ายแดดค่อนข้างร้อนจัดน้ำตกอาจจะน้อยเพราะเป็นหน้าแล้งแต่อากาศบริเวณนี้กลับเย็นสบายสดชื่นยิ่งกว่าอยู่ห้องแอร์ซะอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพต่อแล้วก็นั่งชิลๆชมวิวน้ำตกสักพักนึงแค่นี้วันหยุดของผมก็โคตรสุดแล้วมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้ภาพความประทับใจอะไรกลับไปบ้างตกเหวสวน4 โมงกว่าได้เวลากลับละคนสุดท้ายตามเคยผมบางทีเราไม่จำเป็นต้องยืนที่สูงที่สุดแค่ยืนในที่สูงที่สุดก็เพียงพอ